แล้วยังพอหาเห็ดเลยเนาะอันนี้ยังบ่ทันได้ไก่สามหน่อยมันเป็นหอยมันปูๆนะเอาต้มก๋วยเตี๋ยวซะเมื่อวานนี้คือขาวแต่เมื่อวาน ข้าวเสร็จแล้ว นั่นแหละเห็ดที่ประมาณบวกเห็ดเนาะ ไม่อย่าง เมื่อวานปกติต้องเอาไป5 โมง ไป อ่ะ นี่ก็จะไปก็ได้โชว์เงินหมดซื้อโชว์เงิน2 ตัวมาจาก450 เก้าเสีย2เดือน3 นาทีค่ะ คือว่าอย่างเดียวแต่ตอนนี้ถ้าไปว่าห้องบุ้งเนี่ยแต่ห้องแยกไปแจ๊ทางก็มีแต่กระปุกกาแฟตั้งแต่เราแม่ค้าเขาไปทางเรืองมาซื้อ
เ